ดีไซน์สวยไม่พอนะคะแถมยังลมแรงอีกด้วยเปิดตัวพร้อมวางจำหน่ายแล้วนะคะสำหรับพัดลม Tefal Turbo Extreme Power ขนาด16 นิ้วนะคะแต่ให้แรงลมที่ไกลกระจายตัวได้กว้างรุ่นนี้จะมาพร้อมรีโมทนะคะสั่งงานผ่านรีโมทได้เลยหรือว่าจะกดที่ฐานพัดลมก็ได้ปรับระดับลมได้ทั้งหมด4ระดับนะคะมีโหมดสลีปโหมดต่ำกลางสูงแล้วก็ยังตั้งเวลาได้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับบ้านไหนมีเด็กนะคะก็จะมีโหมดล็อกให้ด้วยนะใบพัด7ใบนะคะแรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินเจ็ตกระจังฝาหน้าจะเป็นแบบพลาสติกนะคะก็จะมีบางช่วงนะที่เขาดีไซน์ออกมาเป็นช่วงเคิร์ฟช่วงโค้งทำให้ลมที่ออกมานะคะกระจายตัวได้กว้างแล้วก็ลมแรงพุ่งไกลด้วยสไลด์สูงต่ำได้นะคะจะนั่งเตียงนอนพื้นก็สามารถใช้ได้หมดทดสอบเปิดแบบทั้งวันแบบไม่ปิดเลยนะคะมอเตอร์ไม่ร้อนเลยนะทุกคนประกันสินค้าถึง2 ปีเลยค่ะแปะพิกัดให้แล้วนะสินค้าพร้อมส่งนะคะมีคูปองส่วนลดให้ด้วย